สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเรียน pattern ในภาษาไทยที่ในภาษาอังกฤษหมายความว่า damn I should have done something or damn I should have not done something pattern นี้ damn I should have done something ภาษาไทยคือเสียดายน่าจะ something damn I shouldn't have done somethingภาษาไทยคือเสียดายไม่น่า something ก่อนที่เราจะมาเรียนกันต่อ Grace อยากจะบอกว่า Grace มีคอร์สเป็น audio course ที่เรียกว่า25 real Thai conversations ซึ่งในนั้นจะมี audio 25 audio ที่ Grace อ่านกับคนไทยซึ่งเป็น real speedแล้วก็มี breakdown ของ pattern แล้วก็ grammar แล้วก็คำศัพท์ต่างๆถ้ามีใครสนใจอยากจะพัฒนาภาษาไทยให้เก่งมากขึ้นแล้วก็พูดภาษาไทยเหมือนกับคนไทยมากขึ้นลองเข้ามาดูคอร์สของ Grace นะคะมาดูตัวอย่างด้วยกันนะคะตัวอย่างแรกคือ I should have studied harder เสียดายน่าจะตั้งใจเรียนมากกว่านี้เสียดาย subject คือเสียดายฉันน่าจะตั้งใจเรียนมากกว่านี้แต่ว่าภาษาไทยชอบตัด subject ก็เลยไม่มีอะไรระหว่างเสียดายกับน่าจะแต่ว่าถ้าจะใส่ subject ต้องอยู่ระหว่างเสียดายกับน่าจะ Damn you should have told me earlier ในภาษาไทยคืออะไรคะเสียดายคุณน่าจะบอกฉันก่อนหน้านี้แต่ว่าปกติคนไทยถ้า context clear อยู่แล้วไม่ต้องใช้ pronoun ก็เลยตัดออกได้จะกลายเป็นเสียดายน่าจะบอกก่อนหน้านี้ damn I should have checked her Facebook first ภาษาไทยคืออะไรคะเสียดายน่าจะเช็ค Facebook ก่อน damn I should have kept sleeping ภาษาไทยคือเสียดายน่าจะนอนต่อ is keep sleeping เสียดายฉันน่าจะนอนต่อแต่ว่าไม่ต้องพูดคำว่าฉันในทุกประโยคที่ Grace พูดไปเราสามารถตัดคำว่าเสียดายได้เพราะว่าคำว่าเสียดายคือ I regret มันเหมือนกับคำว่า damn เพราะฉะนั้นอย่างเช่นI should have kept sleeping ไม่ต้องพูดคำว่าเสียดายก็ได้ก็จะกลายเป็นน่าจะนอนต่อ I should have slept longer ไม่ต้องพูดเสียดาย I should have gone to the doctor earlier without the I regret or damn ภาษาไทยคือน่าจะไปหาหมอตั้งนานแล้ว I should have gone to the doctor since long time ago literally pattern ที่สองก็คือ damn I shouldn't have done something คำนี้ในภาษาไทยคือเสียดายไม่น่า something เลยเราจะมาดูตัวอย่าง pattern ของคำว่าI shouldn't have done something damn I shouldn't have studied Chinese ภาษาไทยคือเสียดายไม่น่าเรียนภาษาจีนเลยdamn I shouldn't have listened to that taxi driver ในภาษาไทยคือเสียดายไม่น่าฟังคนขับรถคนนั้นเลยตัวอย่างถัดไปนะคะ I shouldn't have traveled alone ภาษาไทยคือเสียดายไม่น่าเที่ยวคนเดียวเลยทุกอย่างทุกประโยคที่ Grace พูดไปสามารถตัดคำว่าเสียดายได้ไม่ต้องพูดคำว่าI regret แค่บอกว่าไม่น่าไปเที่ยวคนเดียวเลย
ก็ได้ I shouldn't have traveled alone I shouldn't have eaten sushi ไม่น่ากินซูชิเลยไม่น่ากินซูชิเลยไม่น่าซื้อบ้านที่นี่เลย I shouldn't have bought a house here แล้วก็มีแพทเทิร์นหนึ่งที่เกรซอยากจะสอนคือคำว่าshit like damn why did that happen you can say เสียดายจังเลยเสียดายมากเสียดาย means to regret right เสียดายจังเลย I regret so much แพทเทิร์นที่ใช้คำว่าเสียดายที่คนไทยใช้บ่อยๆก็คือเสียดายที่ซึ่งแปลว่า I regret not doing something I regret doing something ตัวอย่างเช่นI regret not coming yesterday เสียดายที่ไม่ได้มาเมื่อวานหรือว่า I regret not buying my iPhone yesterday that was a big discount เสียดายไม่ได้ซื้อ iPhone เมื่อวานตอนนี้ไม่มีโปรโมชั่นแล้วในภาษาอังกฤษเหมือนกับ what a pity like regretting that I lose that opportunity เกรซจะทำวิดีโอที่อธิบายแพทเทิร์นนี้เสียดายที่ใน Patreon นะคะแล้วก็ในนั้นจะมีตัวอย่างเพิ่มเติมอีกถ้าใครสนใจอยากจะเรียนรู้แพทเทิร์นนี้เข้ามาใน Patreon ของ Grace นะคะขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ดูวิดีโอนี้เราเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย